วัสดีค่ะผักบุ้งไฟแดงเบอร์2ค่ะเนี่ยเราเองอ้ำชยนาคดวังเป็นประธานพรรคนี่คือสมาชิกผักบุ้งไฟแดงเรามีกันทั้งหมด10คนค่ะนุ่นแวร์นุ่นพลอยฟางเนิร์สนุ่นไอและอ้ำค่ะถ้าเราได้เป็นสภานักเรียนเราจะทำอะไรบ้างนั้นไปดูกันผักบุ้งไฟแดงดีไม่มีตกเราไม่งบสภาไม่ไปไหนวันแดงเดือดกลับมาน่าตกใจเราช่วยได้ผ้าอนามัยหยิบได้ทันห้องน้ำมีกลิ่นนี้ไม่ประสงค์เราบรรจงกลิ่นดีดังที่ฝันสเปรย์จากสมุนไพรโดนใจจังหอมทันควันกลิ่นระรื่นชื่นอุรามีทุกใจไรที่จะปรึกษาเดินเข้ามาเขียนกระดาษหย่อนลงฝากิจกรรม e-sport จะนำมาส่งเสริมพาพัฒนาชดวด้วยเปิดหัวใจตรงน้อยๆต้อนรับเบอร์2ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ